นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิปฏิบูชายะอิมังสุปะพยัญชนะสัมปนังสาลีนางโภชนานังอุตคังวรังพุทธัสสะปูเชมะสาธุลูกขอนอบน้อมถวายข้าวปลาอาหารน้ำเบื้องหน้าผลไม้นี้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์พระอริยเจ้าอริยสงฆ์ทั้งหมดสาธุเพื่ออานิสงส์แห่งการนอบน้อมถวายและลึกถึงคุณพระรัตนตรัยนี้ขออานิสงส์ผลบุญนี้ส่งถึงคุณบิดามารดาคุณครูประชาอาจารย์ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่เจ็ดชั่วโคตรและเทพพยาทั้งหลายที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้าท่านปู่องค์หญิงแม่ย่าเกศราท่านเท้ามหาราชทั้งสี่และเทพเจ้าทั่วสากลพิภพแม่ปฐรณีพระคงคาพระเบิงพระบาทพระพิรุณท่านปู่พญายมราชและท่านลุงนารชิงทั้งสองขอท่านปู่พญายมราชได้โปรดอนุโมทนาบุญกับลูกในครั้งนี้และขอจงเป็นสักขีพยานบุญนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ